งานไดคัตใน Photoshop เนี่ยนะครับถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างน่าเบื่อยุ่งยากวุ่นวายแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างมากต้องอาศัยความอดทนค่อนข้างสูงโดยเฉพาะการไดคัตคนแล้วก็มีเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นงานที่ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญฝึกฝนกันนานเลยล่ะกว่าจะออกมาดูดีทีนี้ในเวอร์ชันใหม่ของ Photoshop นะครับจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า select subject มันจะ select ตัว subject ก่อนจากนั้นเนี่ยนะครับในฟีเจอร์ย่อยจะมีชื่อว่า refine hair ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่จัดการกับเส้นผมโดยเฉพาะเรามาดูกันครับว่ามันทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วลองพิจารณาวิธีใช้ไม่ยากครับใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเองก็สามารถที่จะให้งานออกมาดีแบบที่มืออาชีพทำได้